ยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 10-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 24-29 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 3-9 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดยะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-28 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมงคาดหมายอากาศรายภาคระหว่างวันที่ 11-17 มกราคมพุทธศักราช 68 ภาคเหนือในช่วงวันที่ 11-14 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 8-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 23-31 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงวันที่ 15-17 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 10-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 20-32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางในช่วงวันที่ 11-13 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 12-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 20-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงในช่วงวันที่ 14-17 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 15-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 1-13 มกราคม 68 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 20-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรในช่วงวันที่ 14-17 มกราคม 68 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 16-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20–40%ของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาคในช่วงวันที่11–12และ15–16มกราคม68โดยในช่วงวันที่11–13มกราคม68อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 2–4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด16–25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด26–31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว20–45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2–4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 ในช่วงวันที่14–17 มกราคม68อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2–4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด18–26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด28–33 องศาเซลเซียสในช่วงวันที่14–16 มกราคม68ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว20–35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรหลังจากนั้นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว20–40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2–3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง10–20 ของพื้นที่ตลอดช่วงในช่วงวันที่11–14 มกราคม68ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว20–40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1–2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 2–3 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรในช่วงวันที่15–17 มกราคม68ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว15–35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1–2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด21–26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด28–34 องศาเซลเซียสกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่11–13 มกราคม68อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง4–6 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด15–21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด28–32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว10–30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงวันที่14–17 มกราคม68อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2–4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด18–24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด30–34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว10–20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง